อ้โหเป็นไงล่ะโอเชียนพาร์คหมดไหมหมดแล้วแหละพอเนาะแค่นั้นแหละเราไปเที่ยวกันมา2 วันเต็มแล้วเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมที่อยากไปโอเชียนพาร์คเนี่ยพี่แม็กก็มารีวิวให้ดูแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากไปก็ลองไปเที่ยวกันดูที่นู่นนะคุณผู้ชมแอบรีเควสต์มาก็ได้มาขอใน Facebook ของเราก็ได้แล้วเราเข้ามาอ้อนๆพี่แม็กหน่อยเดี๋ยวพี่แม็กเข้ามาเห็นเผื่อว่าจะพาไปเที่ยวต่างประเทศที่ไหนอีกมันต้องมีสวนสัตว์ซ่อนอยู่ทุกประเทศแหละนะคะที่แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นมาช่วงเบรกนี้ฮะมามีคลิปสนุกมาฝากกันอีกแล้วน่ารักต้อนรับวันเด็กหน่อยน่ารักสัตว์ปนๆสัตว์สนุกสัตว์ตลกมีทุกอย่างเนาะมาคลิปแรกวันนี้ฮะเป็นคลิปของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรให้ทายครึ่งบกครึ่งน้ำกินผักบุ้งเต่าแน่นอนนั่นแหละนะเป็นคลิปเต่ากับน้องสุนัขเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเขาจะเล่นกันหรือเขาจะทำอะไรวิ่งแข่งกันเหมือนกระต่ายกับเต่าหรือเปล่าสุนัขโดนเต่ากัดหรือเปล่าไปดูต้องโดนฟ้าผ่าก่อนนะฟ้าผ่าด้วยใช่ไหมChasing the dog, the turtle. Oh my god. Oh my god, kind of fast for a little guy. Man chasing me, jeez. The turtle just chases it. Well, the turtle's really getting him amped up. I'm recording it. This turtle is fast. It bites? Oh my gosh, okay. He's kind of quick. How quick is he? What's Kate? Stop it. Chill. So fast. Look at this thing flying. Ah! น่ารักอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเต่าน่ารักนี่มีเต่านี่ใช่แล้วอีกนานกว่าจะตัวใหญ่นะคะแต่ก็กินเก่งอยู่ช่วงนี้อะไรกินได้คือกินหมดเป็นมิตรกับอะไรก็ได้ที่เอาอาหารมาให้เขาได้เดี๋ยวเอาหมาเราไปเล่นกับเต่าอีฟดีกว่าถ้าวันหนึ่งเต่าอีฟโตแล้วอาจจะกินน้องหมาซันเดย์ก็ได้เพราะว่ากินทุกอย่างจริงๆมาอีกหนึ่งคลิปนะอันนี้เป็นสัตว์ที่ดูไม่ค่อยถูกกับน้ำเนาะเอาเหรออีฟคิดว่านี่เป็นคลิปแมวน้ำไม่ใช่แมวน้ำหรือแมวแมวน้ำหรือแมวกับน้ำไม่รู้นะคะเดี๋ยวไปดูคลิปน้องแมวกับน้ำแมวเล่นน้ำไปดูดีกว่าหรือน้ำกับแมวแมวน้ำIs it over for you? Over for you? I don't even have to cry, and I'll tell you why. There is nothing to lose, nothing to lose. Tell me why do you call me now? And I have to believe I don't know how. Is it true?
time for fun, and it's my time for Is it true that I'm finding all in you? Is it true loving me is what you do? 'Cause I need that more than you know. Feel it, never let go. Well, so that's all. Can you tell me if that is true? น่ารักเห็นไห เดิ ม น ล่ะ ทางไป2 คลิป น้องแมวเล่นน้ำ ยังไม่หมดยังน่ารัก ยังไม่หมด อันนี้เป็นน่ารักแบบรวมๆมีที่มาที่ไป ใครเคยดูการ์ตูนแอนิเมชันเขาก็จะแบบมีเสียงพากย์ให้กับสัตว์อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ให้แบบว่าเงียบต้องมีเสียงร่วม ต้อง ใช่ มี ไหม แล้วแต่ละตัวเขาจะมีเสียงคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันไป มีแบบซาวอะไรแปลกๆเดี๋ยววันหลังให้ทีมงานทำให้คุณสบายดีบ้างดีกว่าหางานให้เผื่อมีแบบอะไรก็ได้อะไม่บ่นหรือว่าอะไรอย่างงี้ จะได้แบบเป็นเหมือนพิธีกรอีกหนึ่งคนของเรา ตอนนี้ก็เป็นอยู่นะ ตอนนี้สวยด้วย แล้วมีคลิปน่ารักครับจาก Earth Rangers ไปดูดีกว่าว่าเขาจะ ไปดู พากย์เสียงน้องสัตว์ของเราเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ Oh yeah, so good, so tasty. Oh, 5-second rule. Still good. Yeah. What is that? Look. What? It's Hedwig, Harry Potter's owl. No, not that way, over there. Hedwig isn't real. Yeah, he is, and he's gonna take me to Hogwarts. Oh, this is the bestest stick, and I'm gonna love it and hug it forever and ever and ever. Ow! Annie, are you okay? Can you tell us that you're okay? There was someone at the window, and he looked like a flamingo. Annie! Hey, look at me. I'm a person. Cut that out, Jerry. Oh, man, you're no fun. Zibilitis. Would you hooves up? Yes, good. You've been struck by a smooth criminal. Oh, I'll never let you go. If you like it, you should put a ring on it. If you like it, you should put a ring on it. Whoa. Hey, ladies. Wink, wink. Move your trunk to the left. I am. My left, not your left. Dad! Hey, Dad! I can't find Mom. Mom's missing, Dad. Dad, I think we've lost Mom. Okay, we should go look for her. Don't worry, Dad. You stay here, and I'm gonna save her. I'll save you, Mom! Oh, stick. It's so sticky. น่ารักเนาะ มา เห เป็น มือนดูแบบ เอฟเฟกต์ การ์ตูนแบบมาดาสกัสการ์ไอซ์เอดอะไรอย่างเงี้ เขา ย จะต้องมีอะไรที่ใกล้เคียงคนใช่ไหมอย่างมาดากัสการ์ก็เรียนแบบมาจากอิเลียบทคน ใช่ ก็เลยออกมาตลกแบบนั้น เห็นไหมนี่ก็คลิปมาฝากน่ารักฝากน้องๆดูไงดูก็ชอบอยู่แล้วแหละ ใครเครียด อ่ะวันนี้หมดเวลาลงไปแล้วนะเนี่ยแดดมาไล่เราแล้วเราต้องรีบไปดีกว่า ดูเวลาเลยทำมาเป็นแหมเท่ากับจากอะไรนะเกาหลีมาหน่ โด อย นแดดไม่ได้ฮะ เริ่มไหม้แล้วใช่ไหมเริ่มปรับตัวไม่ทันแล้วนะ ร้อ คะ น วันนี้เดี๋ยว ร้อน พาซันเดย์ไปหลบแดดก่อนดีกว่านะคะ ติดตามกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงแบบนี้ค่ะ ครับ วันนี้ซันเดย์ไปแล้ว ลาไปก่อนสวัสดีครั ส บ วัสดีค่ะฟิวไปแล้ว